ดงเขาภูพานเป็นป่าใหญ่หนาทึบมีเรื่องราวแปลกๆมากมายในป่าเขาแห่งนี้ทั้งน่ากลัวหลอกหลอนมีครบล้วนแล้วแต่เคยเกิดขึ้นจริงกับหลายๆคนที่อยู่แถวนี้และเคยผ่านเข้ามาในป่าแห่งนี้สวัสดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านวันนี้ผมมีเรื่องน่ากลัวที่เคยเกิดขึ้นในป่าเขาภูพานแห่งนี้เรื่องนี้ผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับวิชาฟังเป็นเรื่องของผีป่าที่พวกท่านเคยเจอมาในป่าแห่งนี้ให้กำลังใจช่องไทยสารแหน่ฝากกดติดตามด้วยนะครับพร้อมกันแล้วมาฟังกันเลยผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับวิชาฟังถึงเรื่องสมัยหนึ่งที่ท่านยังเป็นเด็กเรื่องมีอยู่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งกลุ่มคนหนุ่มสาวในหมู่บ้านได้พากันเข้าป่าเพื่อหาเห็ดหาของป่ากันและชวนกันเข้าป่าทางทิศเหนือที่ไม่ค่อยจะมีคนเข้าไปเพราะเป็นป่าหนาทึบอีกอย่างในสมัยนั้นการเข้าป่าหาเห็ดหาของป่าก็ไม่จำเป็นต้องเข้าป่าทึบขนาดนี้ก็ได้ในสมัยนั้นป่าเทือกเขาภูพานจะมีค่ายของผู้ก่อการร้ายอยู่มากเพราะเป็นดงสีชมพูดงสีแดงดังนั้นการเข้าป่าเข้าดงชาวบ้านจะเลือกและหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันการพบเจอซึ่งอาจจะทำให้เกิดการสูญเสียได้ชาวบ้านที่เข้าป่าหาของป่าในวันนั้นมีชายหนุ่ม4 คนคือคงแหลมโพและพันเป็นหญิงสาวอีก3 คนคือฟ้าการและกรอยทั้ง7มุ่งหน้าเข้าป่าเหนือแต่เช้าคิดว่าได้เห็ดได้ของป่าพอแล้วจะได้รีบออกมาจากป่าคงบอกว่าขณะที่เดินเข้าป่าเหนือบรรยากาศรอบๆป่านั้นมันเงียบสนิทเย็นเฉียบต่างจากป่าที่เดินเข้ามาในตอนแรกเสียงนกเสียงหนูก็ไม่มีร้องเลยเงียบสนิทแม้แต่สายลมยังไม่พัดเลยเพียงแต่ว่าอากาศรอบๆนั้นหนาวเย็นสะท้านทั้ง7เดินเข้าไปในป่าเหนืออันหนาทึบนั้นได้ไม่นานก็เจอเห็ดระโงกเห็ดน้ำหมากมากมายทั้งสีเหลืองสีขาวสีแดงเต็มไปหมดทุกคนเร่งเก็บเห็ดต้องเก็บให้เร็วเพราะถ้าช้าเห็ดจะเปื่อยเน่าอย่างที่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกคือเก็บตอนมันเป็นหนุ่มหรือตูมอยู่เพราะเห็ดแก่เร็วไม่ข้ามวันก็จะเปื่อยยุ่ยในป่าแห่งนี้อย่าว่าแต่เห็ดเลยผักหวานก็ออกยอดเต็มต้นหน่อไม้ก็มีเยอะจนตะกร้าทุกคนที่นำมานั้นไม่พอใส่ทุกคนเก็บเห็ดเก็บผักหวานเลือกเอาหน่อไม้หน่ออวบอ้วนแล้วก็พูดคุยกันว่าคราวหน้าจะต้องชวนกันมาอีกเพราะของป่าในป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์มากกว่าทุกป่าขณะที่ทุกคนกำลังเก็บผักหวานหาของป่าอยู่นั่นเองข้างหน้าของทุกคนเป็นเหมือนหมู่บ้านเล็กๆมีบ้านหลังเล็กๆกั้งอยู่ประมาณ10 กว่าหลังแต่ละหลังสูงจากพื้นขึ้นมาประมาณ1 เมตรกว่าๆหลังคามุงหญ้าคาเมื่อทุกคนเดินเข้าไปดูสำรวจใกล้ๆก็แปลกใจเมื่อบ้านแต่ละหลังเหมือนมีคนอยู่ไม่ได้เก่าทรุดโทรมแต่ที่ทุกคนสัมผัสได้ตอนนั้นคือความหนาวเยือกที่มาสัมผัสกายทำให้ขนลุกสู้อยู่ตลอดเวลาขณะที่อยู่บริเวณหมู่บ้านประหลาดนี้ทุกคนเดินสำรวจหมู่บ้านประหลาดกลางป่าที่เพิ่งพบทุกคนก็ลงความเห็นเหมือนกันว่ากลับบ้านกันเถอะเพราะจิตใจไม่ค่อยดีผักหวานหน่อไม้เห็ดก็ได้เยอะแล้วรีบกลับบ้านกันดีกว่าเมื่อตกลงกันได้เช่นนั้นทุกคนก็ชวนกันเดินทางออกจากหมู่บ้านประหลาดนั้นทุกคนเดินย้อนกลับมาทางหมู่บ้านเพื่อที่จะรีบกลับบ้านเพราะทุกคนมีสังหรณ์ในใจไม่ค่อยดีเลยทั้ง7เดินอยู่ในเส้นทางกลับบ้านนั้นอยู่นานจนคงพูดขึ้นว่าเราเดินกลับบ้านมานานแล้วนะทำไมยังไม่เห็นวี่แววว่าจะถึงหมู่บ้านของเราสักทีทุกคนเริ่มสังเกตและเห็นด้วยเพราะว่าตอนนี้พวกตนยังมีความรู้สึกว่าอยู่กลางป่าใหญ่อยู่เลยทั้งที่เดินมานานขนาดนี้จะต้องถึงชายป่าเข้าเขตป่าโปร่งได้แล้วไม่ใช่ป่าทึบแบบนี้เมื่อหยุดเดินพิจารณาทางกลับบ้านทุกคนจึงได้รู้ว่าตอนนี้พวกเขาหลงทางซะแล้วบริเวณที่พวกเขายืนอยู่นี้
เป็นที่ไหนก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นไม่เคยมาทำไงดีแหลมถามเพื่อนทุกคนเงียบนิ่งคิดแล้วคงก็ตอบขึ้นว่าเรากินข้าวกินปลาก่อนแล้วเดินย้อนกลับทางเดิมตอนนี้เพิ่งจะบ่ายโมงยังไม่ค่ำไม่ต้องวิตกอะไรหรอกทั้ง7กินข้าวที่ห่อมาอย่างรีบเร่งเพราะกลัวว่าจะค่ำมืดซะก่อนกินเสร็จก็เดินกลับทางเดิมอย่างรวดเร็วไม่นานก็มาถึงหมู่บ้านร้างประหลาดนั้นเมื่อเพ่งมองทิศทางรอบๆทุกคนก็จำได้ว่าทางกลับบ้านเข้าหมู่บ้านนั้นทางไหนเมื่อรู้แน่ชัดแล้วทุกคนก็มุ่งหน้าไปตามทางที่ทุกคนจำได้ว่าเป็นทางกลับเข้าหมู่บ้านแต่เดินมาตั้งนานมันก็เหมือนเดิมอีกนั่นคือหลงทางทุกคนเดินกลับไปกลับมาระหว่างทางเดินกับหมู่บ้านร้างประหลาดนั้นอยู่ 2-3 รอบจนในที่สุดบรรยากาศรอบๆป่านั้นก็เริ่มจะมืดมิดลงทุกคนลงความเห็นว่าจะต้องหาที่พักนอนคืนนี้แต่ไม่ใช่หมู่บ้านร้างประหลาดแห่งนี้ทั้ง7คนเดินออกมาจากหมู่บ้านร้างประหลาดนั้นพวกเขาพยายามเดินออกมาให้ห่างจากหมู่บ้านประหลาดนั้นให้มากที่สุดแล้วก็ต้องหาที่พักให้สูงจากพื้นดินให้มากๆเพื่อความปลอดภัยก่อนค่ำทุกคนรีบกินข้าวเย็นที่มีเหลืออยู่กันคนละเล็กน้อยแล้วก็รีบหาที่พักนอนให้ปลอดภัยก่อนมืดค่ำและจะต้องอยู่ให้รอดจนถึงตะวันขึ้นพรุ่งนี้โอกาสรอดจึงจะพอมีทั้ง7คนเป็นลูกชาวป่าการเอาชีวิตรอดในป่าความเชื่อเรื่องป่ามีติดตัวทุกคนมาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบไหนสติทุกคนก็ยังมีไม่ขาดไปเพราะความกลัวไม่นานทุกคนก็เจอกับหน้าผาชันไม่สูงมากสูงจากพื้นดินขึ้นไปประมาณ 7-8 เมตรได้บนหน้าผาเป็นเหมือนถ้ำไม่ใหญ่มากแต่ว่าสามารถพักอย่างสบายได้ทั้ง7คนเมื่อทุกคนปีนขึ้นไปข้างบนหน้าผานั้นก็ปรากฏว่าตรงถ้ำเล็กๆนั้นสามารถพักนอนได้เป็นถ้ำไม่ลึกดูเหมือนจะเป็นชะง่อนหินซะมากกว่าค่ำมืดลงทุกคนก่อกองไฟหน้าถ้ำกองไม่ใหญ่มาก2 กองเอาไว้กันสัตว์ป่าและให้ความอบอุ่นก่อนมืดค่ำทุกคนช่วยกันหาฟืนไว้มากพอที่จะใช้จนถึงเช้าทุกคนมองหน้ากันแต่ไม่พูดอะไรรู้แต่เพียงว่าจะต้องระวังภัยระวังตัวให้มากที่สุดสำหรับคืนนี้เพราะทุกคนรู้สึกถึงเรื่องประหลาดตั้งแต่เจอหมู่บ้านร้างประหลาดนั้นเดินหาทางกลับบ้านไม่ได้ดังนั้นเรื่องที่พวกเขาต้องนอนกลางป่าแห่งนี้จะต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างแน่นอนทุกคนตั้งเวรยามเฉพาะพวกผู้ชายสำหรับหญิงสาวนอนได้ไม่ต้องอยู่เวรยามโดยทุกคนตกลงกันว่าคนที่อยู่เวรยามนั้นห้ามหลับเป็นอันขาดถ้าคิดว่าจะอยู่ไม่ไหวให้ปลุกเพื่อนมาช่วยอยู่ต่อทุกคนเข้าใจและจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดคืนนั้นล่วงเลยไปอย่างช้าๆแต่ไม่มีเหตุการณ์อะไรจนย่างเข้าช่วงดึกประมาณเที่ยงคืนเวรผลัดนี้เป็นของคงความรู้สึกของเขาเหมือนกับว่าป่ารอบๆตัวมันเงียบวังเวงมากๆอากาศตอนนี้หนาวเย็นสะท้านเย็นเยือกเข้าไปถึงขั้วหัวใจคงมีลางสังหรณ์ว่าจะต้องมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเขามองซ้ายมองขวาประสาทตื่นตัวมากกว่าเดิมเมื่อเขาได้กลิ่นสาบสางเหมือนซากศพโชยมาจางๆไม่นานก็ได้กลิ่นแรงขึ้นคงค่อยๆปลุกเพื่อนให้ตื่นขึ้นมาทุกคนแต่ให้สัญญาณกับทุกคนว่าเงียบเมื่อทุกคนตื่นขึ้นมาก็รับรู้ถึงกลิ่นสาบสางประหลาดนั้นกลิ่นมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆทุกคนช่วยกันโยนฟืนเข้าไปในกองไฟเพื่อให้กองไฟลุกโชติช่วงขึ้นมาอย่างน้อยๆก็จะช่วยป้องกันภัยจากสัตว์ร้ายได้ไม่นานทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงลมดังสู้ซ่าดังมาทางหมู่บ้านร้างประหลาดนั้นกลิ่นที่โชยมาก็แรงขึ้นเรื่อยๆจนทุกคนแทบจะทนไม่ไหวทุกคนคิดว่าถ้าเป็นสัตว์ร้ายเสือหมี
พวกเขาจะทำอย่างไรเพราะไม่มีอาวุธใดๆติดตัวมาเลยนอกจากมีดเดินป่าคนละเล่มแต่เมื่อทุกคนมองไปที่กองไฟก็ทำให้ทุกคนใจชื้นขึ้นมาบ้างเพราะทำเลที่พักของพวกเขาอยู่สูงจากพื้นมากแถมมีกองไฟก็น่าจะทำให้ปลอดภัยได้ระดับหนึ่งแล้วในความเงียบสงัดนั้นเองก็มีเสียงร้องโหยหวนขึ้นเสียงมันคล้ายเสียงกาแต่ลากยาวกว่าแหลมกว่าโหยหวนกว่าเป็นร้อยเป็นพันเท่าเสียงมันดังจนแสบแก้วหูดังจนทุกคนต้องเอามืออุ่นหูไว้เสียงร้องที่พวกเขาได้ยินมันช่างโหยหวนสถานบาดขั้วหัวใจอย่างยิ่งเสียงมันเหมือนเสียงสัตว์ที่โผล่ขึ้นมาจากขุมนรกขุมไหนสักขุมทั้ง7 คนขนลุกสะท้านไปทั้งตัวอาการเหมือนจะเป็นไข้ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนขึ้นมาทันทีเสียงร้องนั้นร้องอยู่ไม่นานก็เงียบเสียงลงแต่ทุกคนรู้สึกได้ว่ามีอะไรสักอย่างมุ่งหน้ามาทางที่พวกเขาอยู่แล้วเสียงร้องโหยหวนวังเวงนั้นก็ดังขึ้นอีกมันดังอยู่ใกล้พวกเขากว่าเดิมดังใกล้กว่าที่มันร้องขึ้นในครั้งแรกกลิ่นสาบสางนั้นก็ยังได้กลิ่นรุนแรงยิ่งกว่าเดิมทุกคนมีความรู้สึกว่าสิ่งที่กำลังมุ่งหน้ามาทางที่พวกตนอยู่นั้นไม่น่าจะเป็นสัตว์ธรรมดามันต้องเป็นอะไรสักอย่างที่มีอาถรรพ์รุนแรงอาจจะเป็นผีหรือตัวอะไรสักอย่างที่ไม่ธรรมดาขณะที่ทุกคนนิ่งเงียบสุมไฟให้ลุกโชนขึ้นอยู่นั้นก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อข้างหน้าพวกเขาใต้หน้าผาเตี้ยๆนั่นมีความเคลื่อนไหวออกมาจากป่าข้างหน้าแล้วเสียงร้องอันน่าสยดสยองนั้นก็ดังขึ้นอีกคราวนี้ทุกคนต้องเอามือปิดหูไว้ด้วยความแสบแก้วหูจากแสงไฟเรืองๆจากปากถ้ำที่ลุกโชนอยู่นั้นทำให้ทุกคนมองเห็นภาพอันน่าสยดสยองเท่าที่ทุกคนเคยเห็นตั้งแต่เกิดมานั่นคือร่างของปีศาจครึ่งคนครึ่งตุ๊กแกเดินออกมาจากป่าทึบข้างหน้านั้นดวงตาแดงก่ำส่องแสงสะท้อนกองไฟที่ลุกโชนมองดูเหมือนกับพูดผีปีศาจที่มาจากนรกเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นมาหยุดยืนอยู่หน้าผาเตี้ยๆที่ทั้ง7 คนนั้นพักนอนอยู่จ้องหน้าแหงนมองขึ้นไปยังถ้ำที่มีไฟลุกโชนอยู่นั้นดวงตาเป็นประกายวาววับมองเห็นได้อย่างชัดเจนในยามค่ำมืดแบบนี้ทุกคนที่อยู่บนถ้ำหน้าผานั้นตัวสั่นสะท้านต่างระลึกถึงคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ตนเองเคารพนับถือพวกเขาเห็นเจ้าผีป่าผีนรกนั่นกำลังเดินเข้ามาที่หน้าผานั้นทุกคนรู้ได้ทันทีว่ามันจะต้องปีนขึ้นไปหาพวกเขาทั้ง7 คนอย่างแน่นอนเอาไงดีโพพูดขึ้นทุกคนจ้องหน้ากันมือกำมีดเดินป่าไว้แน่นแล้วคงก็ตอบว่าเติมไฟเข้าไปอีกทุกคนมีสติอย่ากลัวจนเกินไปพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราสอนให้มีสติถ้าไม่ถึงคราวตายเราก็ยังไม่ตายหรอกคงพูดขึ้นเพ่งสายตาอันแข็งกร้าวจ้องมองลงไปข้างล่างอย่างไม่ยอมแพ้ทุกคนตอนนี้ตัวสั่นงันงบแต่มีสติเยี่ยมสมกับที่เป็นลูกป่าลูกเขาพวกเขามองเห็นเจ้าผีป่าผีนรกนั่นปีนขึ้นมาบนหน้าผาช้าๆกลิ่นสาบสางเหม็นรุนแรงมันปีนขึ้นมาบนหน้าผานั้นอย่างง่ายดายโดยร่างกายของมันเหมือนสัตว์เลื้อยคลานประเภทตุ๊กแกจิ้งจกอีกไม่นานมันก็คงขึ้นมาถึงถ้ำที่ทุกคนอาศัยอยู่อย่างแน่นอนสายตาทุกคู่ของทั้ง7 คนจ้องมองไปที่ร่างอันน่าสยดสยองนั้นอย่างไม่กระพริบตาตอนนี้ทุกคนต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจแต่สิ่งที่คิดเหมือนกันตอนนี้ก็คือพวกเขาจะทำยังไงให้มีชีวิตรอดออกไปจากป่านี้พวกเขาจะทำยังไงถึงจะได้กลับไปเห็นหน้าพ่อแม่ญาติพี่น้องของพวกเขาอีกสายตาทุกคู่จ้องมองไปยังร่างปีศาจผีนรกนั้นไม่วางตาแต่ก่อนที่มันจะไต่หน้าผาขึ้นมาถึงพวกเขาในถ้ำนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงค้องเสียงกลอง
เสียงระฆังดังมาจากภูเขาใหญ่ภูพานร่างของผีป่าผีนรกตนนั้นก็หยุดชะงักส่งเสียงร้องโหยหวนวังเวงขึ้นมาอีกยาวนานจนทั้ง7 คนนั้นเหมือนจะหมดเรี่ยวแรงเพราะเสียงร้องของมันต้องเอามือ2 ข้างปิดหูของตัวเองไว้แน่นเสียงของเสียงกลองเสียงระฆังนั้นดังติดต่อกันหลายรอบและเหมือนว่าจะดังชัดขึ้นเป็นผลให้ผีป่าผีนรกตนนั้นค่อยๆถอยหลังลงไปและร่วงหล่นลงไปกองกับพื้นดินเสียงดังตุ๊บแล้วมันก็ส่งเสียงร้องขึ้นอีกครั้งก่อนที่จะวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าหายลับไปกลิ่นสาบสางเหม็นคาวนั้นก็ค่อยๆจางหายไปจนบรรยากาศรอบบริเวณไม่นานก็เป็นปกติความหนาวเย็นเยือกผิดปกติก็หายไปมีลมพัดเอื่อยๆเย็นสบายทั้ง7รู้สึกได้ว่าเป็นบรรยากาศของป่าปกติไม่มีอาถรรพ์ใดๆอีกอย่างแน่นอนทุกคนเหมือนนัดกันยกมือขึ้นท่วมหัวนึกขอบคุณเสียงคล้องเสียงกลองเสียงระฆังที่ดังขึ้นแล้วทำให้ผีป่าซาตานตัวนั้นหนีไปเหมือนไล่มันไปช่วยเหลือพวกเขาไม่นานทั้ง7 คนก็เผลอหลับไหลไปอย่างเหนื่อยล้าทุกคนตื่นขึ้นมาเมื่อแสงตะวันสาดส่องใบหน้ายามเช้าทุกคนมองหน้ากันยิ้มให้กันเพราะทั้ง7 คนยังอยู่ครบมองสำรวจรอบๆเห็นว่าเช้าแล้วทุกคนลงมาจากถ้ำหน้าผาที่พักนอนคืนยกมือขึ้นท่วมหัวขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณเสียงของเสียงกลองเสียงระฆังที่ดังไล่ผีอีกครั้งเมื่อลงมาถึงพื้นดินทุกคนก็ต้องขนหัวลุกอีกครั้งเมื่อพบว่ามีรอยเท้าเหมือนสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่กว่ารอยของคนซะอีกมันไม่ได้มีแค่รอยเดียวแต่ที่พวกเขาเห็นเมื่อคืนเห็นแค่ตนเดียวแต่ฉะไหนเลยรอยมีเต็มไปหมดและขนาดรอยต่างกันมันจึงต้องมีมากกว่าที่เห็นเมื่อคืนอย่างแน่นอนรีบไปกันเถอะคงเอ่ยขึ้นกับเพื่อนๆทุกคนไม่พูดไม่จารีบเดินย้อนรอยกลับทางเดิมไม่นานทุกคนก็มาเจอกับทาง3 แพร่งที่อยู่ข้างหน้าซึ่งจริงๆแล้วบริเวณนี้เมื่อวานมันเป็นหมู่บ้านประหลาดกลางป่านั่นแต่ไหนวันนี้เป็นทาง3 แพร่งไปได้ทางเส้นนี้เมื่อวานพวกเขาเดินไปมาตั้งหลายรอบก็ไม่เจอทาง3 แพร่งนี้เลยเมื่อเจอทาง3 แพร่งทุกคนลงความเห็นว่าทางกลับบ้านต้องเป็นทางซ้ายมืออย่างแน่นอนเมื่อตกลงกันเช่นนั้นทุกคนก็เดินตามทางซ้ายมือนั้นไม่นานก็จำได้ว่านี่เป็นทางกลับบ้านป่ารอบๆทุกคนจำได้ว่าเป็นป่าที่พวกเขาเข้ามาหาของป่ากันเป็นประจำสร้างความดีใจกับทุกคนเป็นอย่างมากไม่นานทุกคนก็เดินสวนทางกับชาวบ้านกลุ่มใหญ่เมื่อชาวบ้านเห็นก็รีบเดินจ้ำอ้าวเข้ามาหาไถ่ถามกันจึงรู้ว่ากลุ่มชาวบ้านกลุ่มนี้คือกลุ่มที่จะเข้าไปตามหาพวกเขานั่นเองมีทั้งพ่อและญาติของทั้ง7 คนเมื่อกลับถึงหมู่บ้านทั้ง7จึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อแม่ญาติพี่น้องและชาวบ้านฟังทุกคนต่างยกมือขึ้นท่วมหัวขอบคุณคุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ช่วยเหลือไว้เพราะสิ่งที่พวกเขาเจอนั้นชาวบ้านต่างเรียกว่าผีป่ามันเป็นอาถรรพ์ผีป่าที่จะมาเอาชีวิตของคนซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงอยู่เป็นประจำเพราะมีคนหายไปอย่างไร้ร่องรอยแบบนี้ปีหนึ่งก็ 2-3 ครั้งเลยคนที่หายไปนั้นอาจจะเจอเหตุการณ์อย่างที่ทั้ง7 คนเล่ามาให้ฟังแต่พวกเขาไม่รอดเลยไม่มีโอกาสจะมาเล่าให้คนอื่นฟังได้เมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอ้ชาก็พูดขึ้นว่าเสียงของเสียงกลองเสียงระฆังมาจากไหนหรือครับผู้เฒ่ามองหน้าไอ้ชาแล้วก็ตอบว่าชาวบ้านบอกว่าเป็นเสียงของเสียงกลองเสียงระฆังที่ดังมาจากเขาใหญ่ภูพานอาจจะดังมาจากวัดป่าสำนักสงฆ์หรือถ้ำไหนสักแห่ง
ก็มิอาจจะรู้ได้ รู้แต่ว่าเสียงของเสียงกลองเสียงระฆังเหล่านั้นเป็นเสียงที่พูดผีสิ่งไม่ดีกลัวมากๆผมกับไอ้ชามองหน้ากันเพราะพวกผมได้ยินเสียงของเสียงกลองเสียงระฆังที่ดังมาจากเขาภูพานแห่งนี้อยู่บ่อยเหมือนกันในวันโกนวันพระได้ยินอยู่นานอย่างถนัดชัดเจนแต่ผมกับไอ้ชานั้นคิดว่าดังมาจากวัดแถวนั้นแต่พอได้ฟังเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าเมื่อผมกับไอ้ชาไปเลี้ยงวัวควายรอบๆเชิงเขาวันโกนวันพระพวกผมก็ได้ยินเสียงค้องเสียงกลองเสียงระฆังอีกจึงได้รู้ว่าเสียงนั้นดังออกมาจากป่าเขาภูพานอันมีป่าหนาทึบปกคลุมเขียวชุ่มที่พวกผมมองเห็นอยู่ข้างหน้านั้นอย่างแน่นอนที่สุดคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าแปลกๆหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับให้กำลังใจช่องไทยสารแหน่กดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ